2569 ขอน้อมเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลประทานพรให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนตลอดจนผู้ปกครองในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 3มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีพลังกายพลังใจที่มั่นคงเข้มแข็งขอให้ทุกท่านเจริญก้าวหน้าและประสบแต่ความโชคดีตลอดปีและตลอดไปสวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ